รยากาศก็อึมครึมนิดนึงนะคะแลดูเหมือนฝนจะตกตกค่ะตกชัวร์ อย่าตกเลย ก็กำลังไปเขาชะเมานะคะ จะถึงแล้วโชเฟอร์ค่ะโชเฟอร์โชเฟอร์สุดสวยลองก่อนถ่ายตัวเองบ้างถึงแล้วถ่ายหรือถ่ายวิดีโอวะอันนี้เป็นเราบอกไม่ใช่รปภ เจ้าหน้าที่นะคะของเรา สวัสดีครับนะ 3 คนค่ะ ปิดยังกล้องอ่ะ โอ้ยปิดแล้วค่ะ โอเคให้ช่วยหน่อย เท่าไหร่คะ 150 บาทครับไม่ผมว่าแฟดขึ้นแต่ แผ่นไม่แตกหรอก ร้อยเท่าไหร่นะ 150 บาทครับ 120ได้ไหม แล้วแต่คุณ นี่เอ้ยมีไม่ถึง20 บาทไม่ทันละ ไม่ทันแล้ว แล้วแต่คุณผมเลยเขาคงไม่ทันแล้วล่ะให้เขาไปเถอะ นี่วันธรรมดาค่ะ เดี๋ยววันนี้ที่บางมรกตนะครับเขาจะมีคณะพวกเตยทำละครเขาจะมาถ่ายหนัง จริงปะ จริงเหรอคะ วันนี้ใช่ไหมคะ ครับวันนี้ครับ ขอบ ที่ คุ บา ณ งมรกต ค่ะ จะมีคณะมาถ่ายหนังน้องของอะไรนะของช่องสาม อ๋อค่ะขอบคุณนะคะ ไปแล้วค่ะ ใช่ เดี๋ยวไปเลยเนี่ยได้มาแล้วนะคะนี่บัตร AT ไม่ใช่ บัตรเข้าคนละเท่าไหร่นะคนละ150เฮ้ย เอ้ยคนละ50 บาท อ๋อเราไม่บุญครับเรา โอเคเดี๋ยวเรากำลังไปถึงลานจอดรถนะคะ รถน้อยมากนะ คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ดูจากรถแล้ว จอดนี่ก็ได้เนี่ยนู่นทางเข้า โอเค จอดรถแล้ว ปิดไงวะปิดไงวะถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวลงรถ เดี๋ยวเก็บผ้ามาฝากปิด